우리 새해가 시작됐습니다. เราได้เริ่มต้นปีใหม่แล้วนะครับ 우리 누가복음 5장 8절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하도록 เรา 하겠습니다. สารภาพความเชื่อในลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 8 ด้วยกันครับ 시몬 베드로가 이를 보고 예수의 무릎 아래 엎드려 가로되 주여 나를 떠나소서 나는 죄인이로소이다 하니 เถิ 아멘. ดเพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาปอาเมน 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님께서 당신에게 그리스도로 시작하게 พระ 하셨습니다. เจ้าทรงให้ท่านเริ่มต้นด้วยพระคริสต์อาเมน 저와 여러분들의 올 한 해의 시작을 하나님께서 그리스도로 시작하게 ทุก 하셨습니다. ท่านครับในปีนี้พระเจ้าทรงให้เราได้เริ่มต้นปีใหม่นี้โดยพระคริสต์ครับ 여러분들은 매일 그 시작이 그리스도로 시작하시면 됩니다. แล้วขอให้ทุกๆวันของเรานั้นจะเริ่มต้นด้วยพระคริสต์เช่นกัน 그 사실을 잊지 마시고 날마다 기억하시기 바랍니다. ขอให้เราอย่าลืมความจริงนี้และเริ่มต้นทุกวันใหม่ของเราด้วยความจริงนี้นะครับ 그래서 그 시작으로 말미암아 그 속에서 하루하루가 즐거운 날이 되시길 โดย 바랍니다. ผ่านการเริ่มต้นที่ถูกต้องนั้นขอให้ทุกๆวันของเรานั้นจะเป็นวันที่เรามีความสุข 그럴 때 우리가 그 어떤 일이 있어도 우리를 끝까지 책임지시는 하나님을 체험하실 수가 있을 เพราะใน 겁니다. ตอนนั้นเราถึงจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าผู้ทรงรักษาและปกป้องเราอยู่เสมอครับ 그 사실을 믿고 날마다 감사로 시작하는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ทุกท่านจะเริ่มต้นด้วยสิ่งนี้และมีการขอบพระคุณในทุกๆวัน 태초에 하나님이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เราจะแบ่ง 하겠습니다. ปันพระวจนะโดยหัวข้อที่ว่าพระเจ้าแห่งปฐมกาลนะครับ 저와 여러분들이 새해 첫 주에 하나님의 말씀을 같이 합독했습니다. ทุกท่านครับในสัปดาห์แรกของปีใหม่นี้เราได้อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันแล้ว 태초에 하나님이 천지를 ใน 창조하시니라. ปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 저와 여러분들이요 ทุกท่านครับ 반드시 알아야 될 말씀이 이 นี่ 말씀입니다. คือพระวจนะที่เราต้องรู้จักครับ 우리가 얼마만큼 이 말씀을 알고 이해하고 믿느냐가 여러분들의 이 세상을 듣는 이 세상에 대해서 듣는 거요, 보는 거요, 이해하는 겁니다. เรารู้เราเข้าใจและเราเชื่อในพระวจนะข้อนี้ขนาดไหนมันจะปรากฏออกมาเป็นสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เรามองเห็นและสิ่งที่เราเข้าใจในโลกใบนี้ขนาดนั้นครับ 다시 말하면 이 말씀으로 인해서 저와 여러분들의 모든 인생이 시작된 겁니다. พูดใหม่ก็คือชีวิตของเราทั้งหมดนั้นเริ่มต้นจากพระวจนะข้อหนึ่งนี้ 그 사실을 여러분들이 반드시 체험하셔야 돼요. และขอให้เรามีประสบการณ์กับความจริงนี้ครับ 그래서 서론적으로 먼저 올바른 시작이 뭔가를 잠깐 ใน 말씀드리겠습니다. บทนำเราจะมาดูถึงจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องด้วยกันครับ 여러분 1년은 365일입니다. ทุกท่านครับ1ปีมี365วันถูกไหมครับ 그리고 그 1년은 보통 12개월로 52주 정도 됩니다. แล้ว1ปีนั้นเราก็จะแบ่งเป็น12เดือนแล้วราวๆ52สัปดาห์ 그리고 우리가 한 주를 7일로 แล้ว 나눕니다. 1สัปดาห์เราจะแบ่งออกเป็น7วันครับ 우리가 하루를 24시간으로 แล้ว 나눕니다. เราจะแบ่ง1วันเป็น24ชั่วโมง 이건 어린아이들도 다 아는 사실이지요. สิ่งนี้เป็นความจริงที่เด็กเล็กก็รู้จักครับ 누구에게나 똑같은 시간이 우리한테 주어진 겁니다. เป็นเวลาที่มนุษย์ทุกคนมีเหมือนกัน 여기에는 부자도 가난한 자도 ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยหรือยากจน 능력이 있는 자도 능력이 없는 자도 전혀 관계없죠. ผู้ที่มีความสามารถหรือไม่มีความสามารถก็ไม่ได้เกี่ยวข้องครับว่าเวลานี้ไม่เหมือนกัน 하나님이 이 세상을 향해서 가장 공평하게 주신 것이 시간입니다. สิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อย่างเท่าเทียมมากที่สุดนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเวลาครับ 이 공평하게 주신 이 시간이 저와 여러분들에게는 가장 중요한 거예요. แล้วเวลาที่เท่าเทียมกันนี้สำหรับเราแล้วนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ 근데 중요한 게 뭡니까? แต่สิ่งที่สำคัญนั้นคืออะไรครับ 하나님은 우리를 공평하게 주시고 공평하게 시작하시게 하셨어요. พระเจ้าทรงให้เวลาที่เท่าเทียมกับมนุษย์ และพระเจ้าทรงให้มนุษย์เริ่มต้นอย่างเท่าเทียมด้วยครับ 근데 세상의 사람들은 แต่ว่าคนในโลกใบนี้ 그리고 특별히 요즘에 젊은 사람들은 โดยเฉพาะวัยรุ่นในยุคสมัยนี้ 뭐라고 얘기를 เขา 합니까? จะพูดกันว่ายังไงครับ 우리에게 우리 집은 능력이 없다. 우리 집은 가난하다. เขาก็จะบอกว่าบ้านของผมนั้นไม่มีความสามารถบ้านของผมนั้นยากจน 그래서 나는 다른 사람들과 비교가 되는 시작을 할 수밖에 없다. เขาเลยเริ่มต้นอย่างไม่เท่าเทียมกับผู้อื่น 여러 가지 얘기를 ก็ 합니다. จะมีคำพูดมากมายครับ 근데 그것은 잘못 이해한 แต่ 겁니다. จริงๆแล้วคำพูดที่เขาพูดออกมานั้นเป็นความเข้าใจผิดนะครับ 얼마 전에 제가 TV 프로그램을 하나 봤는데요. ไม่กี่วันที่ผ่านมาอาจารย์ได้ดูรายการโทรทัศน์เรื่องหนึ่ง 한국에서 꽤 유명한 거 아마
넷플릭스로도 방영이 되는 걸로 알고 있는데요. เป็นรายการใน Netflix นะครับ 우리 한국에서 요리사 대회가 있었어요. เป็นสงครามเชฟคนละชั้นนะครับที่เป็นเอาเหล่าเชฟเนี่ยมาแข่งขันทำอาหารกัน 한국에서 지금 가장 인기가 있는 대표적인 요리사 2명이 심사위원이 된 거죠. มี2คนนะครับที่เป็นคนที่โด่งดังมากๆของเชฟเกาหลี2คนเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการ 그래가지고 이미 이름이 나 있는 요리사와 아직 이름이 나 있지 않은 사람들을 대결시킨 แล้ว 겁니다. ก็เอาเชฟที่โด่งดังกับเชฟที่ยังไม่ดังนะครับยังไม่มีชื่อเสียงเนี่ยมาแข่งกัน 그러는 데 있어서요. แต่ว่าในการแข่งขันนี้นะครับ 그 대회를 제가 지켜보니까 แล้วพออาจารย์นั่งดูที่เขาแข่งกัน 그 누구에게나 똑같은 시간이었어요. สิ่งที่มีเหมือนกันสำหรับคนทุกคนคือเวลาครับ 그 똑같은 주어진 시간에 ในเวลาที่เขาให้ที่เหมือนกัน 각자 자기가 잘 만들 수 있는 음식을 만드는 거예요. พวกเขาสร้างอาหารที่เขาทำได้ดีที่สุดออกมาแข่งครับ 그게 뭐 한국 음식이라도 되고 외국 음식이라도 되고 전혀 상관이 없어요. อาจจะเป็นอาหารสไตล์เกาหลีหรือสไตล์ยุโรปเป็นสไตล์ไหนก็ได้ 자기가 가장 잘 만들 수 있는 자기만이 만들 수 있는 그 음식을 만드는 แต่ 겁니다. เขาสร้างอาหารที่เขาสร้างได้ดีที่สุดมาแข่งขันครับ 그래서 정해진 시간에 다 만들어서 เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำการทำอาหารในเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้ 그 심사위원들의 맛을 보면서 잘 맛있으면 합격이고 맛있지 않으면 불합격이 되는 거죠. แล้วถ้ากรรมการชิมแล้วอร่อยก็คือผ่าน ถ้าไม่อร่อยก็คือตกรอบ 제가 왜 이 말씀을 드리냐면요. ทำไมอาจารย์ถึงยกเรื่องนี้มาพูดนะครับ 그 대회는 공평했어요. เพราะว่าการแข่งขันนี้มันเท่าเทียมครับ 주어진 시간에 เวลาที่เหมือนกัน 각자가 가장 잘하는 그 음식 만드는 실력을 가지고 대결한 거예요. ใช้ความสามารถที่ในการทำอาหารของตนเองมาใช้ในการแข่งขัน 여러분 하나님도 하나님의 시작을요. ทุกท่านครับสำหรับพระเจ้าก็เช่นเดียวกันครับ จุดเริ่มต้นของพระเจ้า 누구에게나 공평한 시간을 주신 겁니다. พระเจ้าทรงมอบเวลาที่เท่าเทียมกับมนุษย์ทุกคน 각자 자기가 잘할 수 있는 것을 가지고 공평한 시간을 주신 거예요. และให้พวกเขาถือครองสิ่งที่เป็นความสามารถที่ตัวเองทำได้ดีในการใช้ในเวลานั้นที่เท่าเทียม 잘할 수 있다는 게 뭡니까? สิ่งที่ทำได้ดีนั้นมันหมายความว่าอะไรครับ 제가 태어나기를 주정뱅이 아버지 집안에서 태어났다면 ถ้ายกตัวอย่างว่าอาจารย์เกิดมาจากครอบครัวที่คุณพ่อเป็นคนที่ติดเหล้า 가장 잘하는 게 뭐죠? สิ่งที่จะเก่งที่สุดคืออะไรครับ 술 주정에 대해서는 잘하는 คือจะ 거지요. รู้เกี่ยวกับคนที่ติดเหล้า 집안에 노름을 잘하는 집안에서 태어났다? สมมติว่าเกิดมาจากบ้านที่เก่งในด้านของการพนัน 노름은 누구보다도 더 잘하는 นั่นหมาย 거지요. ความว่าก็จะรู้จักการพนันดียิ่งกว่าใคร 잔소리 많이 하는 집안에서 태어났다? ถ้าเกิดมาจากบ้านที่บ่นเก่ง 잔소리에는 ก็ 전문가지요. จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการบ่นคนอื่น 그 가정에서 태어나서 แล้วเกิดมาในครอบครัวเหล่านั้น 자기가 가장 잘하는 걸 가지고 하나님은 우리로 하여금 이 땅에서 살래는 แล้ว 겁니다. ใช้สิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้นั่นคือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ครับ 여러분들이 진짜 잔소리를 알면 잔소리하는 삶을 살겠어요? ทุกท่านครับถ้าเรารู้จักการบ่นจริง ๆ เราจะดำเนินชีวิตโดยบ่นคนอื่นไหมครับ 노름이 진짜 나쁘다는 걸 알면 여러분들이 ถ้า 노름하겠습니까? รู้ว่าการพนันคือสิ่งที่ไม่ดีจริง ๆ เราจะดำเนินชีวิตโดยอยู่ในการพนันไหมครับ 각자 주어진 환경에서 สภาพแวดล้อมที่พระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้น 똑같은 시간을 가지고 มีเวลาที่เหมือนกันทุกคน 기회를 주신 겁니다. และพระเจ้ามอบโอกาสให้กับคนเหล่านั้น 여러분들이 이게 이해가 되셔야 ทุก 돼요. ท่านครับทุกท่านต้องเข้าใจสิ่งนี้นะครับ 그럴 때에 แล้วในตอนนั้นเอง 우리는 하루를 아침과 낮과 밤으로 나눕니다. เราจะแบ่ง1วันเป็น3ช่วงเวลานั่นก็คือเช้ากลางวันและกลางคืนถูกไหมครับ 내가 아침형 인간이냐 밤 인간이냐 เราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเวลาเช้าหรือเราเป็นมนุษย์กลางคืน 그거는 다를 수 있어도요. อันนั้นอาจจะแตกต่างกันได้ครับในแต่ละคน 여전히 아침은 오고 낮은 오고 밤은 แต่ 옵니다. ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์แบบไหนก็ตามยังไงเช้าก็มาถึงและกลางคืนก็จะมาถึง 그걸 각자 어떻게 활용하느냐? แต่ว่าใน3ช่วงเวลานี้แต่ละคนดำเนินชีวิตยังไง 우리의 상과 관계없이 아침은 시작이고 낮은 가정이고 밤은 끝입니다. โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเรานะครับเช้าคือการเริ่มต้นกลางวันคือกระบวนการและกลางคืนคือจุดจบครับ 밤이 시작인 사람은요. งั้นกลับกันครับสำหรับคนที่กลางคืนเป็นจุดเริ่มต้นล่ะครับ 밤이 시작인 사람은 คนที่กลางคืนเป็นจุดเริ่มต้นของเขา 그 반대겠지요. ก็จะเป็นตรงกันข้ามครับ 그 반복되고 지속되기는 하지만 แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างซ้ำๆและต่อเนื่องในทุกๆวัน 그 시간을 어떻게 보내느냐는 각자에게 맡겨진 แต่ 겁니다. ช่วงเวลาเหล่านั้นเราจะใช้
เวลาเหล่านั้นอย่างไรมันขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนครับ 이 두 가지 사실을 가지고요. งั้นโดยความจริงสองเรื่องนี้ 우리는 그 사람의 인생을 알 수가 เรา 있어요. จะสามารถรู้จักชีวิตของคนหนึ่งคนนั้นได้ครับ 그 사람의 오늘을 보면 ถ้าเราดูวันนี้ของเขา 반드시 그 오늘 속에는 그 사람의 과거가 숨겨져 วัน 있습니다. นี้ของเขานั้นมีอดีตของเขาซ่อนอยู่ครับ 지금까지 어떻게 살았느냐가 보여지는 것이 오늘이에요. วันนี้เราจะมองเห็นถึงอดีตที่เขาดำเนินชีวิตมา เพราะมันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ 그러면 과거만 그렇습니까? งั้นมันมีเพียงแค่อดีตหรือเปล่าครับที่เรามองเห็น 오늘 사는 것이 내일로 보여지는 การ 거예요. ดำเนินชีวิตในวันนี้ของเรามันจะนำไปสู่วันพรุ่งนี้ครับ 네, 여러분, เพราะฉะนั้นทุกท่าน 하나님은 공평하게 시작하게 하신 พระเจ้า 거예요. ทรงให้เริ่มต้นอย่างยุติธรรมแล้วครับ 부자로 태어났다고, เกิดมาเป็นคนร่ำรวย 능력 있는 자로 태어났다고, เกิดมาเป็นคนที่มีความสามารถ 그것은 우리가 보는 นั่นมัน 관점입니다. เป็นเพียงแค่มุมมองของเราเท่านั้นเองครับ 부자로 태어난 것이 복이고 능력 있는 것이 복이라는 것은 보장할 수가 없는 การที่บ 거예요. อกว่าเกิดมาเป็นคนร่ำรวย เกิดมาเป็นคนที่มีความสามารถ นั่นเป็นพร สิ่งนั้นไม่สามารถการันตีได้ครับ 능력 없게 배경이 없는 가문에서 태어난 것이 결코 헛된 것이 การ 아닙니다. เกิดมาในสายตระกูลที่ยากจน มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะเป็นการการันตีตัวเขา 문제는 하나님을 올바로 아는 ประ 거예요. เด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่ารู้จักพระเจ้าชัดเจนหรือไม่ 그 하나님의 시작을 진짜로 아는 และ 겁니다. รู้จักจุดเริ่มต้นของพระเจ้าจริงหรือไม่ 그래서요, เพราะฉะนั้นครับ 하나님의 시작은 어떤 것이 시작이냐? จุดเริ่มต้นของพระเจ้าคือจุดเริ่มต้นแบบไหน 하나님은요, 천지를 창조하신 พระ 하나님입니다. เจ้านั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินครับ 다시 말해서 하나님이 천지를 창조하셨다는 것은 시작하셨다는 거예요. การที่บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินเนี่ยนั่นหมายความเป็นพระเจ้าผู้ที่เริ่มต้น 누가 이 세상을 시작해야 되고 누가 우리의 인생을 시작해야 됩니까? ใครต้องเป็นผู้เริ่มต้นโลกใบนี้และใครคือผู้ที่เริ่มต้นชีวิตของเราครับ 여러분, 당연히 하나님이 주어가 되셔야 ทุก 돼요. ท่านครับแน่นอนครับว่าพระเจ้าต้องเป็นคำประทานในชีวิตของเรา 우리 인생이 내가 주어가 되면 내가 내 인생을 책임져야 되는 ถ้า 겁니다. ชีวิตของเรามีคำประทานเป็นตัวเราเองนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตของตัวเอง 하나님의 시작은 무에서 유로 시작된 จุด 거예요. เริ่มต้นของพระเจ้านั้นเริ่มต้นจากไม่มีสิ่งใดเลยกลายเป็นมีตัวตนอยู่ 그 시작과 และจุดเริ่มต้นนั้นของพระเจ้า 우리의 시작이 비교가 จุด 되겠습니까? เริ่มต้นของตัวเราเองมันเปรียบเทียบกันได้ไหมครับ 하나님으로부터 시작된 것과 우리로부터 시작된 것이 비교가 될 수 있겠냐 สิ่ง 이겁니다. ที่เริ่มต้นจากพระเจ้ากับสิ่งที่เริ่มต้นจากตัวเรามันเปรียบเทียบกันได้ไหมครับ 여러분, 무에서 유로 시작한 시작은 종말이 있는 ทุก 시작이에요. ท่านครับจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นจากไม่มีสิ่งใดเลยมาสู่มีตัวตนอยู่ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่วาระสุดท้ายด้วยครับ 영원부터 영원까지 영원하신 และเป็น 시작이에요. จุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นตั้งแต่นิรันดร์การจนถึงนิรันดร์การครับ 우리의 올바른 시작은 뭐냐? ทุกท่านครับจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องของเรานั้นคืออะไร 모든 것을 시작하시는 하나님을 올바르게 아는 คือ 겁니다. การรู้จักพระเจ้าอย่างชัดเจนในพระเจ้าผู้เริ่มต้นครับ 우리가 그 천지를 창조하신 하나님을 알면요, ถ้าเรารู้จักพระเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินนะครับ 우리가 하늘과 땅을 알 수 เรา 있어요. จะรู้จักฟ้าและแผ่นดินครับ 하늘과 땅 사이에 뭐가 ระ 있습니까? หว่างฟ้าและแผ่นดินมีอะไรอยู่ครับ 하늘과 땅 사이에 그리스도가 계셔야 ระหว่าง 돼요. ฟ้าและแผ่นดินนั้นมีพระคริสต์อยู่ครับ 그래야 땅에 있는 우리가 하나님을 바라볼 수 있고요. เราที่อยู่ในแผ่นดินเราถึงจะมองไปที่พระเจ้าที่อยู่บนฟ้าได้ 하나님은 우리로 하여금 그렇게 살 수 있도록 그리스도를 보내서 우리와의 관계를 회복시키신 และ 거예요. เพื่อที่จะลื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ ระหว่างเรากับพระเจ้าพระเจ้าจึงประทานพระคริสต์ให้กับเรา 십자가와 부활 사이에 ระหว่างไม้กางเขนและการฟื้นขึ้นมาจากความตายครับ 죽음과 생명 사이에 무엇이 ระห 있습니까? ว่างความตายและชีวิตมีอะไรอยู่ตรงกลางครับ 그리스도가 계셔야 돼요. ต้องมีพระคริสต์อยู่ตรงกลาง 그래야 우리는요, 하늘과 땅을 아는 자로 살아가는 เรา 겁니다. ถึงจะดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่รู้จักฟ้าและแผ่นดิน 그래서 하나님은요, 모든 것을 그리스도로 시작하신 เพ 거예요. ราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพระคริสต์ครับ 그 그리스도는 창조의 시작이요, และพระคริสต์นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการทรงสร้าง 부활의 시작이요, จุดเริ่มต้นของการเป็นขึ้นมาจากความตาย 영원의 เป็น 시작입니다. จุดเริ่มต้นของชีวิตนิรันดร์ครับ 영이신 하나님을 알지 않고서는 우리가 알 수 없는 영적인 พ 사실이지요. ระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณนี่คือความจริงฝ่ายวิญญาณที่เราไม่ถ้าเราไม่รู้จักพระคริสต์เราจะไม่มีทางรู้จักพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณได้ 그래서 우리는 천지를 창조하신 하나님, เพราะฉะนั้นพระเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน
그 하나님이 우리의 시작이 돼야 됩니다. พระเจ้านั้นต้องเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับ 그 하나님은 어떤 하나님이냐? แล้วพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแบบไหน 빛 대신 เป็นพ 하나님입니다. ระเจ้าผู้เป็นแสงสว่างครับ 여러분 창세기 1장 2절에 혼돈과 흑암과 공허를 문자적으로 보면요. ทุกท่านครับในปฐมกาลบทที่1ข้อ2นะครับถ้าเราดูตามตัวอักษรเนี่ยคือความสับสนความว่างเปล่าและความมืด 아직 창조가 완성되기 นั่น 전이에요. คือสภาพก่อนการทรงสร้างจะสำเร็จครับ 하나님이 창조 질서를 정리하고 계시는 นั่นหมายความ 거예요. พระเจ้ากำลังทำให้มันเป็นระเบียบอยู่ 그 얘기는 다른 말로 하면은 งั้นถ้าเราพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับ 창조가 이루어지기 전에 ก่อนที่จะเกิดการทรงสร้าง 정리되기 전에 ก่อนที่จะมีการเรียบเรียงให้เป็นระเบียบ 또 다른 말로 하면 창조를 모르면 หรือถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งถ้าเราไม่รู้จักการทรงสร้าง 그 상태는 어떤 ส 상태냐? ภาพนั้นเป็นสภาพแบบไหน 혼돈과 공허와 흑암 เป็น 상태입니다. สภาพที่อยู่ท่ามกลางความสับสนความว่างเปล่าและความมืดครับ 겉으로 보여지는 것은 어떨지 모르지만 ภายนอกไม่ทราบครับว่าจะดูเห็นเป็นยังไง 보이지 않는 내면적인 상태는 어떤 แต่ส 상태냐? ภาพภายในที่ตามองไม่เห็นนั้นเป็นสภาพแบบไหน 반드시 혼돈할 수밖에 없고 공허할 수밖에 없고 흑암에 붙잡힐 수밖에 없는 เป็น 상태입니다. สภาพที่สับสนแน่นอนว่างเปล่าแน่นอน และถูกยึดจับไว้ด้วยความมืดอย่างแน่นอน 그럼 반대로요. งั้นถ้าเราพูดกลับกันครับ 여러분 질서는 뭐고 만족은 뭐고 밝음이라는 게 뭡니까? ระเบียบคืออะไรครับ ความเพียงพอและแสงสว่างนั้นคืออะไรครับ 여러분 질서는 혼돈으로부터 오는 ทุก 거예요. ท่านครับระเบียบนั้นเกิดท่ามกลางความสับสน 혼돈하기 때문에 질서가 필요한 และ 거예요. เพราะอยู่ท่ามกลางความสับสนจึงจำเป็นต้องมีความเป็นระเบียบ 혼돈을 이해한 질서가 질서입니다. แล้วการเข้าใจความสับสนนั่นเลยครับคือระเบียบจริง 만족은 공허로부터 오는 거예요. ๆ ความเพียงพอนั้นออกมาจากความว่างเปล่าครับ 공허를 이해한 것이 만족입니다. การเข้าใจความว่างเปล่านั่นแหละครับคือความเพียงพอ 우리가 공허를 이해하지 않고 또 만족을 또한 어떻게 이해를 ถ้า 하겠습니까? เราไม่เข้าใจความว่างเปล่าแล้วเราจะเข้าใจความเพียงพอยังไงครับ 밝음은요 어둠으로부터 온 거예요. ความสว่างนั้นเกิดขึ้นจากความมืดนะครับ 어두움을 알 때 비로소 밝음 또한 같이 아는 ต้อง 겁니다. รู้จักความมืดจริง ๆ ก่อนเราถึงจะรู้ได้ว่าอ๋ออะไรคือความสว่าง 여러분 이 땅의 대부분의 사람들은요 ทุกท่านครับคนส่วนใหญ่ในแผ่นดินนี้ 원치 않지만 공허한 삶을 살고 있어요. แน่นอนครับว่าเขาไม่ได้ต้องการแต่การดำเนินชีวิตของเขานั้นอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า 그 공허화되는 건 뭐냐? และการที่เขาว่างเปล่านั้นมันหมายความว่าอะไร 의미가 없다는 นั่นหมายความ 거예요. ว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ 의미를 알지 못하고 의미를 깨닫지 못하고 산다는 และ 겁니다. ไม่มีความหมายเขาดำเนินชีวิตไปโดยที่ไม่รู้จักความหมายและใช้ชีวิตอย่างไม่มีความหมาย 그래서 우리 인간에게는요 เพราะฉะนั้นสำหรับมนุษย์เราเองครับ 우리 사람에게 필요한 것이 뭐냐? สิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์นั้นคืออะไร 창조주 하나님이 필요한 คือพระ 거예요. เจ้าพระผู้สร้างครับเราจำเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง 하나님의 영이신 성령이 필요한 และเรา 거예요. จำเป็นพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ 말씀으로 오신 그리스도가 필요한 และ 거예요. จำเป็นพระคริสต์ผู้ทรงมาเป็นพระวาทะหรือพระวจนะ 그 창조주와 성령과 그리스도가 아니고는 우리를 혼돈과 공허와 흑암 가운데서 건져줄 수 있는 사람이 없다는 ถ้า 겁니다. ไม่ใช่พระเจ้าพระผู้สร้างไม่ใช่พระวิญญาณของพระเจ้า ไม่ใช่พระวาทะที่ผู้ทรงเป็นพระคริสต์นั้น ไม่มีใครที่จะให้เราหลุดพ้นออกมาจากความว่างเปล่านั้นได้ 반대로 그것을 속이는 게 사단의 แต่ 전략이에요. กลับกันครับซาตานก็นำเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ในกลยุทธ์ในการล่อลวงมนุษย์ 사단이 하는 얘기는 뭡니까? สิ่งที่ซาตานทำคืออะไรครับ 하나님이 없다 하는 คือ 거예요. การบอกว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง 그리스도 대신 우상을 세우는 거예요. และเอารูปเคารพไปอยู่แทนที่ของพระคริสต์ 성령 대신 우리 마음속에 욕심을 심어주는 และ 거예요. แทนที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่ในเราซาตานก็ปลูกฝังความโลภเข้ามาอยู่ในเรา 우리의 삶이 뭐 때문에 힘듭니까? แล้วการดำเนินชีวิตของเรายากลำบากเพราะอะไรครับทุกท่าน 거짓에 속았기 때문에 힘든 เพราะ 거예요. เราถูกหลอกจากสิ่งจอมปลอมนี่แหละครับเราเลยลำบาก 거짓이 뭐가 อะ 거짓입니까? ไรคือสิ่งจอมปลอมครับ 우리가 섬기는 우리 안에 있는 모든 우상은 다 ทุ 거짓입니다. กสิ่งทุกอย่างที่เป็นรูปเคารพที่อยู่ในเราทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งจอมปลอม 그것은 우리 마음속에 순간 우리를 위로할 수밖에 없는 욕심에 불과한 และ 거예요. สิ่งนั้นเป็นเพียงแค่ความโลภที่สามารถปลอบโยนใจเราเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น 그래서 우리에게 필요한 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราคืออะไรครับ 우리에게는 처음부터 สำหรับเราแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม 끝까지 영원까지 จนถึงจุดจบและจนถึงนิรันดร์การ 성삼위일체 하나님이 필요한 เรา 거예요. จึงจำเป็นพระเจ้าตรีเอกานุภาพหรือพระเจ้าสามพระภาคแต่องค์เดียวครับ 그래서 그 성삼위일체 하나님은 และพระเจ้าตรีเอกานุภาพนี้ 창세기 때부터 계신 พระอ 거예요. งค์ทรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาลครับ
창세기 1장 26절에 그 성삼위일체 하나님께서 계획을 세우신 และ 거예요. ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่26 28นะครับพระองค์ทรงวางแผน 어떤 계획이냐? วางแผนแบบไหน 사람에 대한 계획입니다. วางแผนการของพระเจ้าที่มีแก่มนุษย์ครับ 그건 만물을 창조하고자 하는 계획과는 다른 เป็น 계획이에요. แผนการที่แตกต่างจากการทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง 우리 사람을 하나님의 형상대로 하나님의 모양대로 만드시겠다는 พระเจ้า 거예요. ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้าตามฉายาของพระองค์ครับ 많은 만물들 중에 ในบรรดาสิ่งต่าง 오직 우리 사람에게 대한 계획인 겁니다. ๆ เป็นแผนการของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์เท่านั้นครับ 그래서 여러분 하나님의 형상이 เพ 뭡니까? ราะฉะนั้นพระฉายาของพระเจ้าคืออะไรครับทุกท่าน 우리 사람에게만 주어진 거예요. คือสิ่งที่มีแค่มนุษย์เท่านั้นที่ได้รับ 하나님은 하나님의 형상대로 남자와 여자를 창조하셨다 พระเจ้า 그랬어요. ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้านั่นคือชายและหญิง 하나님은 남자만 창조하신 것도 아니고 여자만 창조하신 것도 พ 아니고 ระเจ้าไม่ได้สร้างแค่ชาย และพระเจ้าก็ไม่ได้สร้างแค่หญิง 남자와 여자를 แต่ 창조하셨어요. ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 정확하게 얘기하면 하나님은 남자와 여자만 หรือ 창조하셨어요. ถ้าพูดได้ชัดเจนนะครับพระเจ้าสร้างแค่ผู้ชายและผู้หญิง 다른 뭐 중성을 창조하신 것도 아니고 이 땅의 성은 남자, 여자 두 성만이 하나님이 창조하신 พระเจ้า 겁니다. ไม่ได้สร้างรวมเพศนะครับพระเจ้าสร้างแค่ชายและหญิง 그래서 하나님의 속성은요. เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของพระเจ้าครับ 남성성도 갖고 계시고 여성성도 갖고 จึง 계세요. ทั้งมีทั้งชายและหญิง 그래서 그 하나님이 주신 복이 뭐냐? เพราะฉะนั้นพรที่พระเจ้าทรงมอบให้นั้นคืออะไร 그게요. 28절에 보면 먼저 복을 주시되 그랬어요. ในข้อที่ 28 ครับพระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา 여러분 하나님이 주시는 복을 오해하시면 안 อย่า 됩니다. เข้าใจผิดในพระพรที่พระเจ้ามอบให้ครับ 하나님이 주시고자 하는 복은요. พระพรที่พระเจ้าทรงต้องการที่จะมอบให้แก่เรา 그리스도를 아는 복이고 คือพระพรที่รู้จักกับพระคริสต์ครับ 그리스도 안에 있는 และเป็น 복이에요. พระพรที่อยู่ในพระคริสต์ครับ 모든 우리들이 원하는 것이 그리스도로 인하여 그리스도 안에 그리스도로 다 이루어져야 되는 거예요. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเรานะครับต้องเริ่มต้นโดยพระคริสต์ด้วยพระคริสต์และเพื่อพระคริสต์ครับ 그래서 여러분들이 그리스도를 안다라고 하는데요. เพราะฉะนั้นเราชอบพูดแบบนี้ครับว่าเรารู้จักพระคริสต์ 그 여러분들이 그리스도를 아는 수준이 하나님이 여러분들에게 복을 주신 정도입니다. แต่ระดับที่เรารู้จักพระคริสต์นั่นคือระดับที่พระเจ้าทรงอวยพรเราครับ 여러분들이 그리스도에 대해서 얼마나 알고 ทุกท่าน 있습니까? รู้จักพระคริสต์ขนาดไหนครับ 그 그리스도에 아는 만큼이 여러분들이 하나님을 아는 거요. 하나님으로부터 받은 복입니다. เท่าที่เรารู้จักกับพระคริสต์เราจะรู้จักกับพระเจ้า แล้วเท่ากับที่เรารู้จักพระเจ้านั้น พระเจ้าจะทรงอวยพรเรา 그 중에서요. แล้วท่ามกลางความจริงนี้ครับ 여러분 그리스도에 관한 말씀이 들리는 것이 복의 การ 복이에요. ที่เราสามารถได้ยินพระวจนะคำที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ได้ นั่นคือพระพรเหนือพระพรครับ 그리스도의 말씀을 듣는 정도가 아니라 들려야 됩니다. ไม่ใช่แค่ฟังแต่เราได้ยินจริง 이 땅의 복이요. ๆ ทุกท่านครับพระพรในโลกใบนี้ 듣고 말하는 게 คือ 복이에요. การฟังและการพูดครับ 마태복음 27장 19절에 보면요. ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่ 27 ข้อ 19 นะครับ 저와 여러분들이 잘 아는 빌라도에 대한 얘기가 나옵니다. เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปอนเปียสปิลาที่เรารู้จักกันดีครับ 이 예수님을 갖다가 처형하는 장면을 여러분들이 아시죠? ในฉากที่ประหารพระเยซูเรารู้จักกันดีถูกไหมครับ 유대인들이 예수님을 죽이려고 할 때 ในตอนที่เราคนยิวเนี่ยต้องการที่จะประหารพระเยซู 자기들은 죽일 수 있는 능력이 없기 때문에 เนื่องจากว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะประหารพระเยซู 총독 빌라도 앞으로 끌고 나온 거예요. เขาเลยไปหาปอนเปียสปิลาครับ 아무리 봐도 빌라도 입장에서는 예수님이 죄가 없는데 แล้วในมุมมองของปอนเปียสปิลาเนี่ยคือมองดูยังไงพระเยซูก็ไม่ได้ผิด 유대인들이 종교 지도자들이 그 예수님을 죽이려고 하니까 แต่เราผู้นำศาสนาเราคนยิวต้องการที่จะประหารพระเยซู 세 번을 고백을 했어요. เขาเลยสารภาพถึง3 ครั้งครับพูดออกมาแบบนี้ 이분은 죄가 없다. ว่าพระองค์ไม่มีความบาป 그리고 마지막에 재판석에서 แล้วในตอนต่อหน้าศาลครั้งสุดท้ายนะครับ 재판할 때예요. ในตอนพิพากษา 재판하기 전에 그 부인이 ก่อนที่เขาจะขึ้นศาลเนี่ยภรรยาของเขามาหาเขาครับ 사람을 보내서 แล้วส่งคนมา 이 옳은 일에 옳은 사람에게 상관하지 마옵소서 했어요. แล้วบอกแบบนี้ครับว่าอย่าพัวพันกับคนเรื่องของคนชอบธรรมนั้นเลย
마지막 재판하기 전에 ก่อนการตัดสินครั้งสุดท้าย 들은 말이에요. นี่คือคำพูดที่เขาได้ยินครับ 만약에 빌라도가 그 부인으로부터 이 말을 하나님의 말씀으로 들었다면 ถ้าสมมุติว่าบอนเบียสปิลาตฟังคำพูดของภรรยาของเขาเป็นพระสุรเสียงของพระเจ้า 더 정확하게 얘기하면 그 말이 들렸다면 ถ้าพูดได้ชัดเจนไม่ใช่แค่ฟังแต่ได้ยินจริง 빌라도는 최고의 저주를 받는 거기서 벗어났을 거예요. ๆปิลาตคงไม่จำเป็นที่จะต้องรับคำสาปแช่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 근데 듣지 못하고 들리지 않은 겁니다. แต่เนื่องจากเขาไม่ได้ยินและไม่ได้ฟังครับ 그래서 말할 수밖에 없어요. เขาจึงพูดไปแบบนี้ครับ 분명히 이 사람은 죄가 없지만 ว่าเขาคนนี้ไม่ได้มีความผิดอะไร 너희들이 원한다면 แต่ถ้าท่านทั้งหลายต้องการ 너희들에게 넘겨주겠다. เราจะฝากไว้กับท่าน 그 죽고 사는 문제를 결정할 수 있는 사람은 빌라도였어요. คนที่สามารถเลือกว่าจะเป็นหรือประหารนั้นขึ้นอยู่กับปิลาตครับจริง ๆ แล้ว 근데 듣지 못했기 때문에 แต่เนื่องจากเขาไม่สามารถฟังได้ 말할 수밖에 없는 거죠. เขาจึงต้องพูดออกมาแบบนี้ครับ 세상과 타협하고 เขาจึงจับมือกับโลก 세상을 쫓아간 거지요. เขาจึงตามโลกใบนี้ 그 결과는 어떻게 แล้ว 됐습니까? ผลลัพธ์นั้นเกิดอะไรขึ้นครับ 결국은 빌라도는 예수님을 죽인 결과가 나온 ท้าย 거예요. ที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือปอนเบียสปิลาตเป็นคนประหารพระเยซู 그때 그 말을 들은 유대인들이 뭐라 และ 그랬죠? เราคนยิวที่ฟังเรื่องนี้เขาพูดว่าอะไรครับ 우리의 죄를 우리와 우리 후손들에게 넘기겠다. เขาบอกว่าความผิดบาปในเรื่องนี้ขอชำระขอให้ลงโทษแก่เราและรุ่นหลังของเรา 그 결과대로 แล้วตามผลลัพธ์ที่พวกเขาพูดออกมาครับ 유대인 후손들은 엄청난 시련과 고난과 죽음을 당했어요. ลูกหลานของยิวจมอยู่ท่ามกลางความตายที่ยิ่งใหญ่ 결과적으로 แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น 빌라도 또한 แม้กระทั่งปิลาตนะครับ 죽은 거지요. ตายครับ 죽은 걸로 แล้ว 끝났습니까? มันจบที่ตายไหมครับ 오늘도 주일날이면 여지없이 ทุกวันอาทิตย์ 사람들 입에 매일같이 죽는 เขา 거예요. ตายในริมฝีปากของผู้คนที่มานมัสการในทุกสัปดาห์ครับ 분명히 예수님을 만나기도 했고 เขาเคยเจอแม้กระทั่งพระเยซูแล้ว 예수님을 믿은 아내로부터 그 얘기를 들었는데 แล้วได้ฟังคำพูดที่ภรรยาของเขาที่เชื่อพระเยซูมาบอกกับเขาแล้วด้วย 그 그리스도의 말씀을 듣지 못한 แต่ 겁니다. เขาไม่สามารถที่จะรับฟังได้ครับ 반대로요. พูดกลับกันครับ 사도행전 16장 14절에 ใน 보면 กิจการบทที่16ข้อ14ครับ 바울이 전도 현장에 갔을 ใน 때 ตอนที่เปาโลออกไปประกาศ 빌립보의 첫성에 들렸을 แล้ว 때예요. เมื่อเขาไปที่เมืองฟิลิปปีครั้งแรกครับ 거기에 많은 여자들이 우물가에 모여 있는데 มีผู้หญิงมากมายที่อยู่ในริมทานน้ำนั้น 그 많은 사람들한테 바울 팀이 복음을 전할 때요. แล้วในตอนที่ทีมเปาโลประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้คนมากมายที่อยู่ที่นั่นครับ 그 들은 사람은 루디아 한 명밖에 คนที่ฟัง 없었어요. คนที่ได้ยินจริงๆมีเพียงแค่นางลีเดียคนเดียวครับ 많은 여자들이 มี 있었는데 ผู้หญิงมากมายอยู่ที่นั่น 성경은 뭐라고 기록을 แต่ 하느냐? พระคัมภีร์นั้นจดบันทึกเอาไว้ว่าอะไร 루디아의 마음의 문을 여사 พระองค์ทรงเปิดใจของนางลิเดีย 바울의 말에 귀를 기울였다 그랬고 따르게 했다 그랬어요. และฟังในถ้อยคำที่เปาโลกล่าว 인생이요. ชีวิตนะครับ 어디서부터가 새로운 시작이냐? จะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ตรงไหน 그리스도의 말씀이 들리기 시작하면서부터 ตั้งแต่ 시작입니다. เริ่มที่จะฟังพระวจนะคำของพระคริดได้นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นในชีวิตของเรา 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 또다시 새롭게 들리셔야 ขอ 돼요. ให้เราได้ยินใหม่อีกครั้ง 너희는 생육하고 번성하고 충만하고 이 땅을 ว่า 다스리라. ท่านทั้งหลายจงมีลูกโดยทวีจนเต็มแผ่นดินและปกครอง 하나님이 우리에게 주신 정복의 그 말씀이 들려져야 พระ 돼요. วจนะที่พระเจ้าทรงให้เราปกครองนั้น เราจำเป็นที่จะต้องได้ยินครับ 그래서 저와 여러분들이 사는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่เราจะมีชีวิตอยู่นั้นคืออะไร 창조의 질서 속으로 다시 들어가는 คือการ 겁니다. กลับเข้าไปอยู่ในระเบียบการทรงสร้างของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ 하나님이 우리로 하여금 어렵게 세상을 정복하게끔 말씀하신 것이 พระเจ้า 아니에요. ไม่ได้ตัดให้เราปกครองโลกใบนี้อย่างยากลำบากนะครับ 하나님이 세워주시고 우리에게 주신 창조의 질서 속으로 들어가는 것이 우리가 세상을 정복하는 พ 겁니다. ระเจ้าทรงวางกฎเกณฑ์ของการทรงสร้างเอาไว้ และให้เราเข้าไปอยู่ในนั้นนั่นแหละครับคือวิธีการปกครอง 그 창조 질서가 뭐냐? และระเบียบการทรงสร้างนั้นคืออะไรครับ 하나님이 우리를 만물과 하나님 사이에 두신 거예요. พระเจ้าทรงให้เราอยู่ระหว่างกลางพระเจ้าและทุกสรรพสิ่ง 그래서 하나님이 우리의 머리 위에 계셔야 และ 되고 พระเจ้าต้องอยู่เหนือศีรษะของเรา 만물은 우리의 발 밑에 และ 있어요. ทุกสรรพสิ่งต้องอยู่ภายใต้เท้าของเรา 이것이 저와 여러분들이 이 땅에서 살아가는 창조 질서 속에 있는 삶입니다. นี่คือการดำเนินชีวิตที่อยู่ในระเบียบการทรงสร้างของพระเจ้าครับ
반드시 하나님은 우리 머리 위에 계셔야 돼요. พระเจ้าต้องอยู่เหนือศีรษะของเราเสมอ 반드시 만물은 우리의 발 밑에 있어야 และทุ 돼요. กสรรพสิ่งต้องอยู่ภายใต้เท้าของเราเสมอ 그 질서가 바뀌면 แล้วถ้าระเบียบนี้ถูกพลิก 그때서부터 혼돈이 찾아오는 ตั้ง 거고 แต่นั้นแหละครับความสับสนจะเกิดขึ้น 공허가 찾아오는 ความ 거고 ว่างเปล่าจะเผชิญเข้ามา 결과는 흑암으로 끝나는 แล้ว 겁니다. ผลลัพธ์จะจบลงด้วยความมืดครับ 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 날마다 ในทุกๆวัน 하나님이 그리스도를 통해서 시작하신다는 사실이 고백되어야 돼요. ขอให้เราสารภาพได้ครับว่าพระเจ้าทรงเริ่มต้นการงานในพระคริสต์ 그리스도로 시작한다는 것이 뭐냐? และการที่เราเริ่มต้นด้วยพระคริสต์นั่นคืออะไร 그리스도로 시작해야만이 우리의 365일이 편한 거예요. เราต้องเริ่มต้นด้วยพระคริสต์ครับ365 วันของเราถึงจะสบาย 우리가 1년을 365일이라 그랬죠. 1 ปีมี 365 วันถูกไหมครับ 하나님이 이 땅에 우리로 하여금 살 수 있는 방법을 알려주셨는데 그 방법 중에 하나가 뭐냐? พระเจ้าทรงให้เราได้รู้จักวิธีการที่จะดำเนินชีวิตในโลก แต่หนึ่งในวิธีการนั้นคืออะไรทราบไหมครับ 613가지의 율법을 주신 거예요. พระเจ้าทรงมอบธรรมบัญญัติ613 ข้อให้กับเรา 그 613가지를 둘로 나누면 간단한 แล้ว 겁니다. ถ้าเราแบ่งธรรมบัญญัติ613 ข้อนี้ออกเป็น 2 ส่วนนะครับมันจะเรียบง่ายมาก 해야 될 거 สิ่งที่ต้องท 248가지, ำ248 ข้อ 하지 말아야 될 거 สิ่งที่ห้ามท 365가지. ำ365 ข้อครับ 그러니까 우리가요 งั้นหมายความว่า 매일같이 하지 말아야 될 것이 무엇인지를 알면 돼요. แค่เรารู้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องห้ามทำในแต่ละวัน 그럼 우리가 해야 될 것이 뭔지를 알면 돼요. แล้วก็รู้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องท 그 율법을 완성시키는 방법은 ำ 뭐냐? แล้ววิธีการทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสำเร็จคืออะไร 그 율법을 완성시킨 그리스도 안에 있으면 되는 คือ 거예요. การอยู่ในพระคริสต์ผู้ทรงทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสำเร็จครับ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 우리가 지킬 수 없는 그 율법을 지키는 방법이 뭐냐? ธรรมบัญญัตินั้นที่เราไม่สามารถรักษาเองด้วยกำลังของเราเองได้ แล้ววิธีการที่เราจะรักษาธรรมบัญญัตินั้นคืออะไร 그리스도께 맡기는 คือการ 겁니다. มอบฝากชีวิตของเราไว้ในพระคริสต์ครับ 그 맡기는 걸 두고 우리가 믿음이라 และ 그러는 การ 거예요. มอบฝากนี้เราเรียกอีกคำหนึ่งว่าเป็นความเชื่อ 저와 여러분들은 어쩔 수 없이 율법이 있는 이 세상에 살아요. สำหรับเราแล้วเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ที่อยู่ในธรรมบัญญัติครับ 우리 각자 한 명이 어디 저 무인도 아무도 없는 섬에 가서 살면 율법이 필요 없지요. นอกจากว่าเราหนึ่งคนไปอยู่ในเกาะล้างที่ไม่มีคนเลย แบบนั้นไม่จำเป็นต้องมีธรรมบัญญัติครับ 그러나 이 세상에 사는 동안은 แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินโลก 우리는 율법을 지켜야 되는 존재로 살아가야 돼요. เราต้องดำเนินชีวิตเป็นตัวตนที่ต้องรักษาธรรมบัญญัติ 그걸 지킬 수 있는 유일한 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการเดียวที่เราสามารถรักษาธรรมบัญญัตินั้นได้ 그게 바로 율법을 완성하신 그리스도 안에 있는 คือ 거예요. การอยู่ในพระคริสต์ผู้ทรงทำให้ธรรมบัญญัตินั้นสำเร็จครับ 그 외에는 답이 없는 นอก 겁니다. จากนี้มันไม่มีคำตอบอื่นแล้วครับ 그래서요, เพราะฉะนั้น 저와 여러분들의 인생의 전체는 จุดเริ่มต้นในชีวิตทั้งหมดของเรา 창세기 1장 1절로 끝나야 돼요. คือปฐมกาลบทที่1 ข้อ 1 แล้วมันต้องจบลงตรงนี้ครับ 하나님이 천지 창조하시고 ว่าพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 그 사실을 믿는 자들과 함께 하시고 และพระองค์ทรงอยู่ร่วมกับเราผู้ที่เชื่อในความจริงนี้ 그 사실을 믿는 자는 모든 것을 책임지시는 และ 거예요. ผู้ที่เชื่อในความจริงนี้ พระเจ้าจะทรงรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา 그래서 우리의 인생이 เพราะฉะนั้นชีวิตของเราครับ 창세기 1장 1절에 우리의 인생을 맡긴다고 하면 ถ้าเรามอบฝากชีวิตของเราไว้ในปฐมกาลบทที่1 ข้อ 1 우리는 날마다 하루하루를 살아가야 되잖아요. เราต้องดำเนินชีวิตในทุกๆวันของเราถูกไหมครับ 그 하루하루를 살아가는 방법이 뭐냐? แล้วในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราล่ะเราต้องเริ่มต้นจากอะไร 현 창세기 1장 31절에 นั่นคือในข้อที่บทที่1 ข้อที่ 31 ครับ 하나님이 보시기에 힘이 พ 좋았더라. ระองค์ทรงเห็นว่าดียิ่งนักครับ 하나님은요, 하나님이 모든 것을 지으셨어요. พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง 이 땅에 하나님이 짓지 않으신 것이 없어요. ไม่มีสิ่งใดในโลกใบนี้ที่พระเจ้าไม่ได้สร้างครับ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 우리가 지금 쓰고 있는 모든 것들의 시작은 하나님이 지으신 ทุ 것들이에요. กอย่างที่เราใช้อยู่จุดเริ่มต้นนั้นมาจากพระเจ้า 그래서 로마서 11장 36절은 그렇게 말씀하고 계세요. เพราะฉะนั้นในพระธรรมโรมบทที่1บทที่11 ข้อ 36 ครับกล่าวกับเราแบบนี้ครับ 만물이 주께로 나오고 주로 말미암고 주께로 돌아가니라. ว่าทุกสรรพสิ่งนั้นมาโดยพระองค์ด้วยพระองค์และกลับไปสู่พระองค์ 저와 여러분들은 그 사실을 믿는 겁니다. และเราเชื่อในความจริงนี้ครับ 그 만물을 하나님께서 어떻게 지으셨느냐? แล้วพระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งนี้อย่างไร 6일 동안 지으셨어요. ตลอด6 วันครับ
5일 동안은 만물을 지으시고 พระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งเป็นเวลา5 วัน 마지막 6일째 되는 และในวันที่ 날 6 วันสุดท้าย 우리 사람을 만드신 พ 거예요. ระองค์ทรงสร้างมนุษย์ครับ 그 의미는 뭐지요? แล้วมันหมายความว่าอะไร 만물을 사람을 위해서 지으셨다는 หมายความ 거예요. ว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสรรพสิ่งนี้เพื่อมนุษย์ 그리고 7일째 되시는 날 แล้วในวันที่7ครับ 안식하셨어요. พระองค์ทรงหยุดพัก 그래서 어떤 사람은 6일까지를 창조로 보고 어떤 사람은 7일까지를 창조로 보는 사람들도 บาง 있어요. คนมองว่าการทรงสร้างคือ6 วัน บางคนมองว่าเป็น7 วันนะครับ 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญคือ 6일 동안 창조하시고 พระองค์ทรงสร้างตลอดระยะเวลา6 วัน 7일째 안식하셨는데 แล้วในวันที่7พระองค์ทรงหยุดพัก 안식하셨다는 게 뭐냐? แต่การที่พระองค์ทรงหยุดพักเนี่ยหมายความว่าอะไร 우리를 복되게 하셨다는 หมายความ 거예요. ว่าพระเจ้าทรงอวยพรเราครับ 안식하는 자에게 복 그 자체가 복되게 하신다는 แก่ 거예요. ผู้ที่หยุดพัก พระองค์ทรงให้การหยุดพักนั้นเป็นพระพรแก่เขา 하나님 앞에 안식하는 자를 거룩하게 하신다는 และผู้ 거예요. ที่หยุดพักต่อหน้าพระเจ้า พระเจ้าจะทรงให้เขาคนนั้นบริสุทธิ์ครับ 그래서 안식이 필요 없으신 하나님께서 우리에게 안식일을 주신 เพราะฉะนั้น 거예요. พระเจ้าผู้ไม่จำเป็นต้องมีการหยุดพัก จึงมอบการหยุดพักนี้ให้แก่เรา 우리는 우리 자신들을 좀 돌아봐야 될 필요가 ทุก 있습니다. ท่านครับเราจำเป็นที่จะต้องหันกลับมามองตัวเราเองครับ 우리 자신들을 보면요. ถ้าเรามองดูตัวเรา 지금까지 살아온 삶을 보면 ถ้าเราดูชีวิตที่ผ่านมาของเรานะครับ 아, 우리는 나는 참 모순 속에 살고 있구나 싶을 때가 많아요. มันจะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าอ๋อเราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความย้อนแย้ง 모순이 뭡니까? ย้อนแย้งคืออะไรครับ 창을 가진 사람은 한 손엔 창을 가지고 이 창을 뚫을 어떤 걸로도 뚫을 수가 없다. คนที่ถือหอกนะครับก็จะบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดหอกนี้ได้ 아무도 뚫을 수 없다는 창을 왼손에 갖고 있어요. คือเขาถือหอกที่ไม่ที่สามารถแทงทะลุได้ทุกอย่างไว้ในมือซ้าย 근데 오른손엔 또 뭐가 갖고 있습니까? แล้วมือขวาเขาถืออะไรอยู่ครับ 무엇이든지 뚫을 수 있는 창을 갖고 있다는 거예요. 그러니까 창과 방패를 양쪽 손에 갖고 있는 เขาก็ 거예요. ถืออีกมือหนึ่งบอกว่าเป็นโล่ที่ไม่สามารถทะลุอะไรก็ไม่สามารถทะลุโล่นี้ได้ 이 ไว้สองมือ 창과 방패가 모순이 되는 거죠. แล้วนี่แหละครับย้อนแย้ง 우리는 말은 안 하고 있지만 ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดนะครับ 우리의 삶을 정말 깊이 들여다보면요. แต่ถ้าเรามองดูชีวิตของเราอย่างลึกซึ้งจริง 내 생각이 모순 속에 ๆ 있고 เราจะรู้ได้เลยครับว่าความคิดของเราอยู่ท่ามกลางความย้อนแย้ง 내 말이 모순 속에 และเรา 있고 จะรู้ครับว่าคำพูดของเราอยู่ในความย้อนแย้ง 내 행동이 모순 속에 และการกระ 있어요. ทำของเราอยู่ในความย้อนแย้ง 그런 우리를 แล้วเราที่เป็นแบบนั้น 그런 우리기 때문에 우리는 사람이라고 부르는 거예요. และเพราะเราที่เป็นแบบนั้นเราจึงถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์ครับ 부족한 사람, 완전하지 못한 คน 사람. ที่ขัดสนคนที่ไม่สมบูรณ์แบบ 그런 부족하고 완전하지 못한 우리를요. และมนุษย์ที่ขัดสนและไม่สมบูรณ์แบบนี้ 기다려 주시고 ทรงรอคอย 믿어 주시고 ทรงยอมเชื่อใจ 그런 우리에게 사명까지 주시는 분이 แล้ว 있어요. มากไปกว่านั้นมอบหน้าที่ให้กับเราด้วย 그분이 누구냐? และพระองค์เป็นใครครับ 하늘로 올라가심을 본 그대로 다시 오실 분이에요. ผู้ที่จะท่านทั้งหลายเห็นพระองค์เสด็จไปอย่างไร พระองค์จะเสด็จกลับมาเหมือนที่ท่านทั้งหลายได้เห็น 저와 여러분들은 아무리 열심히 할래도 한계를 느낄 수밖에 없는 인간이고요. เราเป็นมนุษย์ที่ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนก็จะรู้สึกได้ถึงลิมิตเสมอ 그런 우리를 위해서 และเพื่อเราที่เป็นแบบนั้น 이 땅에 오셨고 พระองค์จึงมาบนแผ่นดินนี้ 그런 우리를 위해서 하늘로 올라가셨고 และเพื่อเราที่เป็นแบบนั้นพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ 그런 우리 때문에 และเพื่อเราที่เป็นแบบนี้ 이 땅에 다시 오실 분 พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง 그분이 그리스도라고요. และพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ 그분이 하나님이기 때문에 가능한 거죠. และเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า สิ่งเหล่านี้จึงสามารถเกิดขึ้นได้ 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราครับทุกท่าน 결단을 내리시기 ขอให้เรา 바랍니다. มีการตัดสินใจครับ 부족하고 한계가 있고 죄인일 수밖에 없는 우리에게 하나님이요 ขาดสนไม่สมบูรณ์และเป็นคนบาป 그거보다 더 큰 축복을 주신 게 뭐냐? เราที่เป็นแบบนั้น แต่พระเจ้าทรงมอบพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นให้เราครับ 그런 우리에게 이 세상을 맡기신 คือ 거예요. การมอบฝากโลกนี้ไว้กับเรา 능력 있는 우리 능력 있다고 하는 사람한테 맡긴 것이 아니라 능력이 없다라고 고백하는 우리에게 이 세상을 맡기신 พระเจ้า 거예요. ไม่ได้มอบฝากโลกใบนี้ไว้กับเราผู้คนที่บอกว่าตัวเองมีความสามารถ แต่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้กับเราที่เราสารภาพอยู่ทุกวันว่าเราขัดสน 여러분 전도서 1장에 ทุ 보면요. กท่านครับถ้าเราดูในบรรยาจารย์บทที่1นะครับ 우리가 잘 아는 솔로몬의 그 전도서의 시작이 จุ 나옵니다. ดเริ่มต้นของโซโลมอนในปัญญาจารย์ 다윗의 아들 บุตรของดาวิด
예루살렘의 왕 전도자의 말씀이라. กษัตริย์ของเยรูซาเล็มนี่คือคำเผยของปัญญาจารย์ 순서대로죠. ตามตัวอักษรเลยนะครับตามลำดับ 유대인들이 얼마나 좋아하는 다윗입니까? เป็นดาวิดที่คนยิวชอบขนาดไหนครับ 그 다윗의 아들 เป็นเชื้อสายของดาวิด 그리고 예루살렘의 왕 และเป็นกษัตริย์ของเยรูซาเล็ม 그리스도가 오실 그 땅, แผ่นดินนั้นที่พระคริสต์จะทรงเสด็จมา 그 땅의 왕 เป็นกษัตริย์ในแผ่นดินนั้น 그리고 마지막에 전도자의 말씀. และถ้อยคำของปัญญาจารย์ 이렇게 한국 성경에는 기록이 돼 ข้อ 있어요. พระคัมภีร์มันเรียงแบบนี้นะครับในภาษาเกาหลี 근데 실제 히브리어로 보면 แต่ถ้าดูตามคำฮิบรูนะครับ 아쉽게도 한국 성경은 순서가 바뀌었어요. ลำดับของพระคัมภีร์เกาหลีเนี่ยผิดครับ 태국 성경에 보니까 แต่พอดูพระคัมภีร์ไทย 태국 성경이 더 원문에 가까워요. พระคัมภีร์ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกับต้นฉบับมากกว่า 솔로몬은 뭐라고 기록했느냐? โซโลมอนบันทึกไว้ว่าอย่างไง 전도자 다윗의 아들 예루살렘의 왕 이렇게 순서가 기록돼 있어요. ลำดับเป็นแบบนี้ครับว่าถ้อยคำของปัญญาจารย์ ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดกษัตริย์ในเยรูซาเล็ม 그 얘기는 뭐죠? และหมายความว่าอะไรครับ 예루살렘의 왕보다 มากกว่ากษัตริย์ของเยรูซาเล็ม 다윗의 아들보다 มากกว่าบุตรของดาวิด 더 소중하고 가치 있는 것이 뭐냐? สิ่งที่สำคัญและมีค่ามากกว่านั้นคืออะไร 전도자예요. คือนักประกาศครับ 전도자의 말씀이라는 คือ 거예요. ถ้อยคำของนักประกาศ 하나님은 저와 여러분들을 뭘로 불렀느냐? พระเจ้าทรงเรียกเราเป็นอะไร 다윗의 아들로 부르지 พ 않았어요. ระเจ้าไม่ได้เรียกเราให้เป็นบุตรของดาวิดครับ 예루살렘의 왕으로 부르지 และพ 않았어요. ระเจ้าก็ไม่ได้เรียกเราให้เป็นกษัตริย์ของเยรูซาเล็มด้วย 그러나 하나님은 저와 여러분들을 전도자로 แต่ 부르셨어요. พระเจ้าทรงเรียกเราเป็นนักประกาศ 우리가 다윗의 왕노릇, 다윗의 아들 노릇 할 수 없고 예루살렘의 왕의 노릇은 할 수 없지만 เราไม่สามารถทำหน้าที่เป็นบุตรของดาวิดหรือกษัตริย์ในเยรูซาเล็มได้ 우리가 할 수 있는 거. แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ 하나님 보시기에 솔로몬이 체험하기에 가장 소중하고 가치 있는 แล้วสิ่งที่พระเจ้ามองเห็นว่านี่คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับโซโลมอนและสำหรับเรา 전도자로 살아가는 거예요. คือการดำเนินชีวิตเป็นนักประกาศครับ 그 전도자로 살아가는 방법은 한 가지입니다. แล้ววิธีการที่จะดำเนินชีวิตเป็นนักประกาศนี้มีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 나를 위해서 하나님이 시작하셨고 คือเพื่อเราพระเจ้าทรงเริ่มต้น 그 하나님이 나를 끝까지 책임지신다는 걸 믿는 사람이 전도자예요. แล้วพระเจ้าผู้นั้นจะทรงรับผิดชอบเราจนถึงที่สุดนั่นแหละครับคือการดำเนินชีวิตของนักประกาศ 2025년도의 시작을 ในจุดเริ่มต้นของปี 2025 นี้ 우리를 위해 이 땅에 재림주로 오실 그 그리스도를 믿고 ขอให้เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง 그 그리스도에게 우리의 모든 부족함, 연약함, 재성까지도 다 맡기시고 และมอบฝากความอ่อนแอความบาปทุกสิ่งทุกอย่างของเราไว้ในพระคริสต์ 전도를 하는 것이 아니라 하나님이 원하시는 전도자의 삶, 전도자의 말씀 속으로 들어가는 และไม่ใช่ทำการประกาศ แต่ขอให้เราอยู่ในการดำเนินชีวิตของนักประกาศและอยู่ในถ้อยคำของนักประกาศ 2025년도가 되시고 특별히 첫 주가 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ในปี 2025 นี้ แล้วในสัปดาห์นี้เราจะได้รับพระพรนี้อย่างเต็มที่ด้วยกัน 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 태초에 하나님과 함께 할 수 있는 은혜를 주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระคุณของพระองค์ที่ทรงให้เราอยู่ร่วมกับพระเจ้าแห่งปฐมกาล 태초에 하나님의 말씀에 순종할 수 있는 힘을 허락하여 ขอ 주옵소서. ให้เรานั้นจะได้รับกำลังที่สามารถที่จะเชื่อฟังในพระเจ้าผู้ทรงตรัสในปฐมกาลนี้ได้ 말씀대로 살아가는 일에 증인된 삶이 되게 하여 ขอให้ชีวิต 주옵소서. ของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่เป็นพยานที่ตามพระวจนะคำของพระองค์ 그리스도로만 가능하다는 사실에 우리의 믿음이 인정이 되게 하여 และเราจะยอ 주옵소서. มรับความจริงโดยความเชื่อของเราว่าเป็นไปได้โดยผ่านพระคริสต์เท่านั้น 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน